รงนี้เป็นถนนบายพาสขามทะเลสอมาออกที่ถนนมิตรภาพนะครับเป็นถนนใหม่ที่เพิ่งทำและเปิดใช้ให้บริการไม่เกินปีหนึ่งนะครับเป็น4 เลนปูด้วยคอนกรีตอย่างดีนะครับก็เป็นเส้นทางใหม่นะครับรถไม่ค่อยเยอะนะครับเส้นทางดีครับบายพาสผ่านขามทะเลสอเนี่ยขับสบายบ้านไม่เยอะนะครับไม่ค่อยมีหมู่บ้านนะครับจะผ่านป่าข้าวโพดป่ามันเป็นหลักดูซ้ายขวาเป็นป่าข้าวโพดนะครับถนนบายพาสขามทะเลสอก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันถนนที่เรียบครับขับง่ายพื้นปูคอนกรีตอย่างดีไม่ค่อยมีหมู่บ้านนะครับตรงเส้นบายพาสขามทะเลสอเนี่ยถนนดีมากครับตรงนี้ก็จะไปตรงไปก็นครราชสีมาด่านขุนทดก็2068 1 กิโลเมตรนี่นะครับออกด่านขุนทดชิดซ้ายตรงไปยังไม่เปิด
เคนะครับสำหรับถนนบายพาสของอำเภอขามทะเลสอเอามารีวิวให้ท่านชมนี่เราตรงไปแล้วก็ไปด่านคุณทศ